สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ I Watch IT กับต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมคงได้รู้ถึงการต่อเจ้ากล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์กับสายอากาศก้างปลากันไปแล้วนะครับดังนั้นก็เลยมีคำถามมาถึงผมว่าแล้วคราวนี้บ้านฉันถ้าอยากจะเช็คระดับสัญญาณของทีวีดิจิตอลว่าไปถึงแล้วหรือยังจะเช็คอย่างไรก็เลยพามาดูถึงแอปพลิเคชันรวมถึงเว็บเบราว์เซอร์ที่จะทำหน้าที่นี้เขามีชื่อว่า DTV Service Area ของกสทช.นั่นเองครับผมก็เลยต้องลงพื้นที่มาอยู่ที่นี่แต่ว่าจะไปคุยกันเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครเป็นผู้ให้คำตอบนี้นะครับฉะนั้นผู้ที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือทั้งสองท่านที่อยู่ข้างๆผมนี้แล้วนะครับซึ่งเป็นพนักงานในสายงานภารกิจกระจายเสียงและโทรทัศน์สำนักงานกสทช.สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนอื่นอยากรู้แล้วว่าทำอย่างไรเพราะฉะนั้นพาผมเข้าไปดูห้องสาธิตกันด้านบนเลยดีกว่าครับใช่เลยค่ะไปเลยครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนมี PC คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าอยากเข้าไปดูสัญญาณความครอบคลุมของทีวีดิจิตอลในวันนี้พิมพ์เข้าไปในเว็บไซต์ผ่านเบราว์เซอร์ตาม URL นี้เลยนะครับไม่ต้องมี www กรอกเข้าไปนะครับว่า dtvservicearea.nbtc.go.th หรือว่าที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับพอเข้าไปอยากรู้เหมือนกันว่าคุณสมบัติภายในนี้มีอะไรบ้างคุณสาครรัตน์และคุณระพีพรน่าจะให้คำตอบได้ดีนะครับพอเปิดเข้ามาปุ๊บนะคะไอ้เว็บตัวเนี้ยจะบอกพื้นที่นะจุดแรกว่าจุดที่เราอยู่กับเสาส่งต้นไหนที่เรารับสัญญาณได้ดีที่สุดหมายความว่าตัวสีฟ้าที่เป็นพิกัดที่เราเห็นอยู่เนี่ยบอกตำแหน่งที่เราอยู่แต่พอดูผ่านเจ้าเว็บเบราว์เซอร์จะขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่เราใช้นั่นเองใช่ไหมครับถ้าเราอยู่แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตของเครือข่ายผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเครือข่ายไหนก็จะพิกัดไปที่เครือข่ายนั้นแล้วก็บอกว่าเราอยู่ไกลหรือใกล้แค่ไหนแต่ในกรณีที่เป็นเครื่องโมบายเป็นมือถือค่ะก็จะใช้สัญญาณของ GPS ในการพิกัดจุดว่าจุดนั้นคือจุดไหนนอกจากนี้ครับยังมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนอกจากที่เราเห็นเมื่อครู่นี้รายละเอียดตรงนี้ก็จะบอกว่าที่เราอยู่เนี่ยมีใกล้กับตึกใบหยกแล้วก็ที่อยู่เป็นที่ไหนลัติจูดอะไรลองติจูดอะไรนี่บอกพิกัดขนาดนี้เลยนะฮะใช่ค่ะใช่ค่ะนอกเหนือจากนี้ก็จะบอกให้ผู้ให้บริการว่ามักไหนใครอยู่บ้างมีช่องความถี่เป็นเท่าไหร่ถามมาที่คุณรพีพรนะครับพอเรากดเข้ามาดูรายละเอียดว่าตอนนี้เราอยู่ที่กทมใช่ไหมครับแล้วพิกัดที่เราเห็นนี่คือเสาส่งนี่คืออาคารใบหยก2ทั้งหมดของเราก็จะมีโครงข่ายทั้งหมด5โครงข่ายโดยที่มีทั้งหมดผู้ให้บริการโครงข่ายทั้งหมด4รายด้วยกันนั่นก็คือมีกองทัพบกเนี่ยเป็นผู้ให้บริการ2โครงข่ายค่ะก็คือทั้งหมดเนี่ย5โครงข่ายเนี่ยจะตั้งอยู่ที่เสาต้นเดียวกันนั่นก็คือที่กรุงเทพสถานีหลักก็คืออาคารใบหยก2ใช่ก็คือถ้าเราอยากจะได้สัญญาณที่ค่อนข้างดีหน่อยหันไปทางนี้ก็คือพยายามหันเสาอากาศหรือว่าทิศทางสายอากาศที่เรารับที่บ้านเนี่ยมาทางทิศทางที่มาทางตึกใบหยก2ได้เลยหมายความว่าเราจะหันเสาหรือพุ่งเสาหันมาหาที่ตึกใบหยกใช่ไหมครับค่ะก็คือรัศมีจากตึกใบหยกเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าตึกใบหยกก็สูงด้วยแล้วก็ส่งออกไปเนี่ยได้รัศมีไกลสุดประมาณ80 กิโลเมตรโอ้โห80 กิโลเมตรเลยใช่แต่ก็จะมีระดับของการเลือกใช้ประเภทสายอากาศซึ่งจะเป็นรายละเอียดอีกส่วนหนึ่งแล้วอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับข้อเสนอแนะเนี่ยหมายความว่ายังไงมีรูปจดหมายขึ้นมาด้วยใช่ค่ะได้ทุกกรณีค่ะกรณีแรกคือถ้ารับได้ดีส่งจดหมายมาชมเราก็ได้เรายินดีรับนะคะก็ชมได้ติได้คือถ้ามีอาการผิดปกติได้แต่ผิดปกติก็ใส่รายละเอียดมาผิดปกติยังไงรับได้นะแต่ช่องนี้รับไม่ได้เราก็จะสอบถามรายละเอียดเล็กน้อยนะคะว่าที่อยู่สูงจากพื้นดินเท่าไหร่แล้วก็ห่างจากประตูหน้าต่างอย่างไรเพื่อเป็นข้อมูลคือเราอยากได้ข้อมูลเพื่อที่จะมาวางแผนต่อไปว่าจุดที่อับสัญญาณเราจะแก้ไขและปรับปรุงได้ยังไงในอนาคต
นะคะ แล้วที่ผมเห็นเนี่ยลองปิดไปก่อนนะครับอันนี้คือปิดส่วนนี้ไปก็จะแสดงพิกัดที่ตั้งของเสาส่งก็คือจุดส้มนั้นคือ ใช่ค่ะ จุดที่เราอยู่นะครับใช่ไหมฮะหรือว่าจุดนั้นคือจุดของใบหยก ใช่จุดส้มๆคือจุดใบหยกค่ะ จุดสีฟ้าๆคือเราอยู่ ตำแหน่งที่เราอยู่ ใช่แปลว่าตอนเนี้ย Exim เนี่ยห่างจากตึกใบหยกเกือบ3 กิโล ครับ ซึ่งใบหยกอยู่ด้านทิศใต้จากแผนที่นะคะ ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยทำไมแผนที่ถึงละเอียดขนาดนี้เลย นี่คือใช้ Google Map หรือเปล่าครับ รายละเอียดของแผนที่ตัวเนี้ยเราใช้แผนที่ของ NASA ค่ะ อ๋อใช้ Nostra โอ้ Nostra นี่มีลิขสิทธิ์แล้วแพงด้วยนะ บอกถึงกระทั่งตำบลถนนซอกซอย ซึ่งมีความละเอียดค่อนข้างจะดีกว่าGoogle Map ก็จะละเอียดเห็นทุกซอกทุกซอยนะคะ ทุกซอกทุกซอยเห็นถึงขนาดซอยไหนหมู่ไหนเลยนะครับ เห็นทั้งวัดทั้งอะไรนี่เห็นหมดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ ถ้าตรงนี้ก็จะซูมเข้าไป อันนี้คือแผนที่ทั้งหมดแล้วนี่ครับหมวดสีส้มที่เราเห็นนี้หมายความว่ายังไงอ๋อนี่คือแผนในระยะต่อไปใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เราก็พยายามจะให้ข้อมูลกับประชาชนให้มากที่สุด แล้วก็เพิ่มข้อมูลการขยายโครงข่ายให้ด้วย ถ้าคลิกเข้าไปในรายละเอียดก็จะเป็นข้อมูลนะเวลานั้นๆว่าโครงข่ายเนี่ยขยายไปถึงที่ไหนแล้ว อย่างที่เห็นนี่คือหมวดต่อไปเลยใช่ไหมครับ คือแผนการขยายโครงข่าย รายชื่อที่เห็นนี้สีส้มๆนี่เท่ากับว่าเราหรือว่าคนในพื้นที่นั้น จะรับชมทีวีดิจิตอลได้ เพราะว่าสัญญาณนั้นครอบคลุมมาถึงที่นี่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ก็คือมันจะเป็นแผนการขยายโครงข่ายที่ตามนโยบายของทางสำนักงานกสทชนะคะก็คือเป็นการที่เราขยายมาตั้งแต่ช่วงแรกเมื่อตั้งแต่เดือนเมษายน ครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้เดือนตุลาคมก็จะกำลังจะขึ้นที่สุรินทร์ภูเก็ตนครศรีธรรมราชแล้วก็ตรัง ทำไมถึงไม่มีเชียงใหม่ล่ะครับ หลายคนโดยเฉพาะชาวเชียงใหม่ก็คงสงสัยว่า 10 ตุลาคมที่ผ่านมาทำไมถึงไม่มีจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในจังหวัดที่จะได้รับคูปองทีวีดิจิตอลเป็น 21 จังหวัดแรก เพราะอะไรฮะ ค่ะก็คือกรณีเชียงใหม่นะคะก็คือตอนนี้การตัดสินใจในการแจกคูปองช่วงแรกเนี่ยเราก็คือพยายามจะแจกในจังหวัดที่นำร่องนั่นก็คือมีสัญญาณทีวีดิจิตอลที่ครอบคลุมทั้งหมดมากกว่า 80% สิ้นปีนี้ธันวาคม 2557 จังหวัดหลักที่จะได้รับชมทีวีดิจิตอลเป็นรายต่อไปนั่นคือ ก็จะมีจังหวัดน่านนะคะ สกลนคร ลำปาง เพชรบูรณ์ แล้วก็ชาวประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนี้ครับยังมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนอกจากที่เราเห็นเมื่อครู่นี้ นอกจากนี้นะคะโปรแกรมตัวนี้ก็สามารถดูช่องรายการทีวีได้ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยประชาชนก็คงจะงงแล้วก็สงสัยว่าช่องไหนอยู่ที่ไหนเนชั่นอยู่ช่องไหนของในรายการดิจิตอลและอยู่มักไหนนะคะไอ้โปรแกรมตัวนี้ก็จะช่วยสนับสนุนว่าเนชั่นอยู่ช่องไหนสปริงนิวอยู่เบอร์อะไรนะคะ แต่คือพวกนี้มันก็เป็นข้อมูลเชิงเทคนิคที่ว่าโครงข่ายเนี้ยให้บริการกับช่องไหนบ้างใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่กรมประชาสัมพันธ์คือช่องทีวีสาธารณะใช่ไหมฮะแล้วก็ช่องของกองทัพบกไทย PBS ใช่ค่ะ แต่พวกนี้คือเป็นโครงข่ายนะครับอสมทอย่างนี้นี่เป็นโครงข่ายนะฮะแต่ว่าชื่อช่องก็คือพวกที่เขาประมูลช่องธุรกิจมาเมื่อตอนปลายปีที่แล้วสิเนาะนะครับเขาก็จะเข้าไปเช่าโครงข่ายแล้วก็จ่ายเงินให้กับผู้ให้บริการโครงข่ายนี้เองนะฮะคุณผู้ชมถึงสามารถรับชมช่อง Nation TV ผ่านทาง 22 อย่างที่เห็นนี้ได้นะครับคราวนี้นะฮะมีอะไรอีกครับ นอกจากที่จะสามารถค้นตำแหน่งณปัจจุบันของเราแล้วนะคะไอ้โปรแกรมตัวนี้สามารถค้นตำแหน่งอื่นๆ ในประเทศไทยได้ ว่าสามารถรับสัญญาณได้แล้วหรือยัง โอ้ไหนยังไงครับ อย่างเช่นอยู่จังหวัดชุมพรนะคะชุมพรอยากจะทราบว่าชาวชุมพรเนี่ยมีโอกาสจะได้รับชมทีวีดิจิตอลแล้วหรือยัง โอ้เมื่อกี้ผมเห็นนี่บอกอำเภอตำบลขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย ใช่ค่ะระบุถึงได้ต่ำสุดถึงตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดนะคะยกตัวอย่างเช่นชุมพรตำบลชุมพร101หรือว่าชุมพรจริงๆจังหวัดชุมพรจริงๆตรงนี้ค้นหาไปที่จังหวัดชุมพรนะคะเรามาดูกันว่าชุมพรเนี่ยตอนนี้รับได้หรือยังขออภัยค่ะพื้นที่บริเวณนี้จะมีสัญญาณครอบคลุมภายในกุมภาพันธ์ปี 2558 ใช่ค่ะก็คือตอนนี้ยังนะฮะ ยังค่ะใจ ใจ เย็ เย็ น น ค่ะ อีกนิดหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะนอกจากนี้ก็ดูข้อมูลโดยรวมๆนะคะโดยจะมีการแสดง
ชั้นข้อมูลว่า ชั้นข้อมูลนี่คืออะไรฮะ การแสดงข้อมูลโดยรวมๆอะค่ะว่าที่ไหนรับได้ยังไง อ๋อ โดย นี่ละเอียดขนาดนี้เลย นี่มีจุดแดงๆ สีแดงนั่นคืออะไร แล้วก็ดูตามแผนที่เลยใช่ไหมว่าโอกาสรับสัญญาณได้ 70-90% ใช่ค่ะ ถ้าสีแดงเนี่ยนะคะที่เห็นเนี่ยก็จะบอกว่ามีโอกาสรับสัญญาณได้ 70-90% ครับ นะคะสีส้มก็จะบอกว่ามีโอกาสรับสัญญาณได้ 90-95% นะคะส่วนสีเขียวแน่นอนแหละก็จะมีโอกาสรับสัญญาณได้ 95-100% เลยทีเดียวนะคะอันนี้เราก็จะพยายามเป็นพิกเซลต่อพิกเซลเลยคราวนี้ผมเห็นการกรอกด้วยจังหวัดถนนซอยพิกัดลองติจูดลัติจูดแล้ว เห็นบอกว่ายังสามารถปักหมุดหรือว่าจิ้มจังหวัดนั้นๆได้เลยเหรอครับกรณีที่เราไม่ทราบว่าอยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรเนี่ยแต่เรารู้ว่าจุดที่เราจะหาเนี่ยอยู่ที่ไหนเราก็มาที่เครื่องมือตรงนี้ค่ะตำแหน่งเครื่องรับนะคะแล้วก็พอยต์ไปตรงที่เราสงสัยว่าสัญญาณดิจิตอลถึงแล้วหรือยังกดไปทีนึงระบบก็จะโปรเซสว่าตอนนี้ที่โคราชนะห่างจากเสา31 กิโลสามารถรับสัญญาณได้และความเข้มของสัญญาณคือสีเขียวเลยรับสัญญาณได้ใช่ค่ะกระบวนการมีวิธีการค้นหาได้หลากหลายวิธีค่ะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแล้วอย่างที่เห็นนี่เลยครับเจ้าสายอากาศตัวนี้ทางเทคนิคนะมักเรียกว่าสายอากาศใช่ไหมแต่ว่าอย่างชาวบ้านอย่างเราก็มักจะคุ้นเคยกับคำว่าเสาอากาศใช่ไหมครับมีคุณสมบัติยังไงแล้วเหมาะสมในการติดตั้งกับพื้นที่อาศัยแบบไหนบ้างครับก่อนหน้านี้เราจะเห็นเสาตั้งตาเต็มเลยบนหลังคาบ้านใช่แต่พอแบบปัจจุบันปุ๊บบางบ้านเนี่ยไม่มีแล้วมันก็มีการพัฒนาของเทคโนโลยีสายอากาศขึ้นมาก็คือเป็นแบบสายอากาศภายในเป็นแบบ active indoor antenna ก็คือเหมือนว่าเป็นสายอากาศที่ต้องการป้อนไฟเลี้ยงเข้าไปเพื่อที่ทำให้ประสิทธิภาพในการรับมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่ว่าตัวเนี้ยมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือมันต้องการไฟเลี้ยงแต่ต้องเป็นไฟเลี้ยงจากกล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์ค่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าแอปเช็คสัญญาณทีวีดิจิตอลนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรก่อนอื่นครับถ้าใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนประเภทAndroid ก็ได้หรือว่า iOS ตอนนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีๆเลยนะครับก่อนอื่นหยิบสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตขึ้นมาถ้าเป็น iOS ก็เข้าไปที่ App Store นี่พอเข้าเสร็จแล้วพิมพ์ในช่องค้นหาว่า DTVขึ้นมายังขึ้นมาเลยเห็นไหมว่า Service Area นี่ไหมครับกดเลยฮะกดเข้าไปปั๊บติ๊กเนานี่ขึ้นมาแล้วนะครับ DTV Service Area ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดเข้าไปติดตั้งพอเสร็จแล้วปุ๊บนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยดูซิว่าหน้าตาจะแตกต่างจากคอมพิวเตอร์อย่างไรบ้างนี่ครับเข้ามาหน้าแรกยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital TV Service Area แล้วก็มีเงื่อนไขยาวประมาณ2หน้า A4 ได้นะครับกดตกลงปั๊บนี่ครับถ้าหากครั้งแรกจะขึ้นคำว่าปรับเทียบหรือว่าเราจะต้องคาลิเบรตก่อนหรือหมุนตั้งค่าให้มันได้ศูนย์กลางครับคุณผู้ชมคราวนี้รายละเอียดคุณสมบัติของแอปนั้นทั้งสองท่านครับแอปตัวนี้จะเริ่มใช้งานยังไงดีครับค่ะก็แอปตัวนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกับลักษณะการใช้บนเบราว์เซอร์เล่นบน PC แต่ว่าก็มีเราก็จะเห็นจุดสีฟ้าๆใช่นี่คือจุด
current location เลยก็คือจุดพิกัดณปัจจุบันของ ที่เราอยู่ ที่เราเล่นใช่แต่ว่ามันจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ดีกว่า PC นั่นก็คือพอเรามีสมาร์ทโฟนมีพวกแท็บเล็ตอะไรเงี้ยเราสามารถแบบเหมือนเกาะกับเข็มทิศอะค่ะใช่ก็คือแบบสามารถหาทิศทางหมุนได้เลยว่า เราหมุนอย่างเงี้ยสามารถหันไปทางเสาเนี่ยพอเราหมุนตัวแท็บเล็ตตัว iPad iPhone มันก็จะตามเราไปด้วยนะฮะใช่แล้วก็ที่เหลือก็เป็นฟีเจอร์คล้ายๆกันลักษณะซูมเข้าซูมออกสามารถระบุพิกัดเซิร์ชพิกัดได้แล้วก็มีการสลับแผนที่ได้มีการโชว์แผนการขยายโครงข่ายก็จะเข้าไปหน้าเดียวกันก็คือแบบตอนนี้ตุลาคม2557ก็ขึ้นที่ไหนบ้างที่เป็นแผนที่สีส้มแล้วก็พื้นที่คอร์ปอเรทสีเขียวที่ได้อธิบายไปแล้วครับผมเห็นส่วนหนึ่งเนี่ยมีให้กดคำว่าดาวเทียมด้วยนี่หมายความว่าเราสามารถดูเหมือนกับภาพดาวเทียมจริงๆเลยเหรอครับใช่ค่ะลักษณะแบบว่าเราสามารถสลับแผนที่ได้เหมือนบน Google Earth ที่เราอยากเห็นแบบเป็นแผนที่ปกติหรือว่าจะเป็นแบบดาวเทียมซึ่งบางทีแบบมันก็อาจจะโชว์ขึ้นมาว่าอย่างสีเขียวๆสีแดงๆสีส้มๆที่เราได้โชว์ไปอะค่ะบางทีมันอาจจะที่ไม่มีพื้นที่ครอบคลุมของสัญญาณเนื่องจากว่าอาจจะเป็นภูเขาเป็นพื้นที่อะไรอย่างนี้ที่ไม่มีครัวเรือนอยู่ค่ะครับนี่ก็คือหน้าที่หลักๆเลยของเจ้าแอป DTV Service Area นะครับโอ้โหนี่ฮะนอกจากนี้ก็ยังสามารถตอบโต้คุยกับผู้ผลิตได้ใช่ไหมครับโดยเฉพาะกดไปที่อะไรนะจดหมายเป็นยังไงบ้างครับแอปเช็คสัญญาณทีวีดิจิตอลที่มีชื่อว่า DTV Service Area เอาไว้ใช้ผ่านมือถือก็ได้หรือว่าใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ดีเดี๋ยวนี้นะครับเราจะเห็นแล้วนะครับว่าสะดวกสบายแค่ไหนโดยเฉพาะเมื่อเราเดินทางไปตามต่างจังหวัดแล้วเราไม่รู้ว่าจังหวัดนี้มีทีวีดิจิตอลครอบคลุมแล้วหรือยังเพราะมือถือสมัยนี้ไม่ได้ต้องใช้อินเทอร์เน็ตอีกแล้วเพียงแค่มีจูนเนอร์แบบนี้เข้าไว้ในตัวเลยหมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการ iWatch IT ผมวุฒินันท์ นาหิมพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ